แกเป็นรองผู้กำกับเป็นรองสารวัตรอยู่ที่ฝ่ายสืบสวนของเราเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับก็ขอฝากไว้ฝากตัวได้กันเนาะ คือผมก็อยู่รองสารวัตรสืบที่ตม2เรามา3 ปีนะฮะแล้วก็มาขึ้นสารวัตรที่ตม1แล้วก็คำสั่งย้ายนะครับย้ายมาช่วยราชการนะไม่ได้ย้ายขาดที่ย้ายมาเนี่ยผมว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจบุพเพนี่มาเจอใครหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจว่าคือก็เป็นเรื่องของเลยนะที่ว่าคือจริงๆแล้วสารวัตรขอย้ายขาดแต่พอดีผู้บังคับบัญชาก็เห็นใจว่าในเมื่อเราขอย้ายแล้วก็เลยให้มาช่วยราชการก่อนนะครับนี่ถือว่ามันเป็นวิธีการที่ดีที่เราได้มารู้จักกันนะฮะยังไงก็สารวัตรขอฝากเป็นขวัญกำลังใจแล้วกันนะครับคือสารวัตรอยู่ตรงนี้สารวัตรมีความตั้งใจว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรักมีความสามัคคีกันในการทำงานนะครับอะไรที่มันช่วยเหลือกันได้ก็อยากให้ช่วยเหลือกันสารวัตรพยายามที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับอะไรที่มันว่าทุกคนอาจจะแบบคิดไม่เหมือนกันนะฮะคืออะไรที่มันแบบคิดต่างเนี่ยมาปรึกษาสารวัตรได้มาบอกกันได้นะครับสารวัตรอันนั้นผมว่ามันไม่ดีอันนี้ผมว่ามันไม่ดีหนูว่ามันไม่ดีนะสารวัตรคือทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะครับพัดเราจะได้ประคับประคองไปในจุดหมายที่เราต้องการทุกคนนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เรานะถือว่าเราเนี่ยในเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยรักและสามัคคีกันนะครับเพื่อผลงานของเราชุดเราจะได้นำหน้าเป็นนัมเบอร์วันในชุดปฏิบัติการที่3นะครับเพื่อให้เป็นชื่อเสียงของเราครับผมโอ้โหที่เป็นไอเดียดีมากเลยนะครับก็เดี๋ยวในเมื่อได้นำสารวัตรใหม่แล้วก็อยากส่งต่อให้สารวัตรคนเก่าที่มาเก่าแนะนำอับลาอะไรนิดนะครับน้องๆก็อยากฟังเสียงพี่ครับผมผมมือดังๆครับผมมือดังๆก็สวัสดิ์ก็เรียกอะไรนะเล่าเก่านะคะคือในส่วนที่ไปเนี่ยมันก็ต้องไปตามเวลาเนอะแล้วในส่วนสิ่งที่สวัสดิ์ประทับใจในขณะที่อยู่ภาค3โซนตะวันตกเนี่ยก็คือในเรื่องของความสามัคคีในเรื่องของความกลมเกลียวที่มีแน่นแฟ้นในเรื่องของต้นตันนะหน่วยอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นใหม่แล้วก็จะมีประเสริฐก็มีกองผู้กองกลางนะคะคือตรงเนี้ยก็อยากจะให้เรารักษาไว้เพราะว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยก็คือมาจากภาษาโซนตะวันออกเนี่ยก็เขาก็มีความแน่นกันอยู่เพราะว่าพวกนี้อยู่ตั้งแต่สมัยดอนเมืองมาแล้วก็เลยครูจาพี่ปูอะไรเนี่ยเขาก็รวมกันเป็นกลุ่มพอมาอยู่ตรงนี้ก็เลยเรียนรู้ว่าที่นี่ก็แน่นเหมือนกันนะแล้วก็ช่วยกันขยันกันทำงานยังไงเราสวัสดิ์ขออยากให้พวกเราเนี่ยรักษาตรงนี้ไว้เพราะว่าการทำงานรวมกับหมู่บ้านเนี่ยในเรื่องของความสามัคคีเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่จะพาเรารอดและผ่านไปได้นะคะขอบคุณมากค่ะผมเป็นคนที่รักให้สารวัตรนี่จะพูดไปนะสารวัตรอย่าพูดไปเชิญสารวัตรขาเข้าภาษาอีกท่านหนึ่งนะครับภูมิเลยนะอดีตที่เคยอยู่ภาษาสารวัตรอดีตบอกว่าสารวัตรสวยที่สุดภูมิต้องรับสารวัตรสวยเดินสารวัตรต้องสารวัตรครับกล่าวคำอำลาอะไรทุกคนเห็นด้วยไหมครับสารวัตรที่สวยที่สุดปรบมือดังๆให้สารวัตรไก่หน่อยเชิญนะเขินพูดไม่ได้ไม่เขินเพราะว่าเดี๋ยวนะคะอยู่3 ตก 4 ปีครึ่งนานเนาะรุ่นใหม่ๆมาเยอะแต่วันก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะแต่ว่าแต่รู้จักแล้วนะคะแต่ยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ก็นี่4 ปีครึ่งนะคะมีตอนนี้อยู่โซนกลางมีอะไรให้นวัตกรกลางรับใช้นะคะ
มีอะไรปรึกษาได้ใช่ไหมค เย็ รับ นดีค่ะ ผู้โดยสารฝั่งตะวันตกเยอะก็ วันนี้ก็โบกทั้งวัน วันนี้ผัดกันโบกไม่เคยอย่างนี้เลยรับหมดมารักเท่ากันแต่ทีละโซนนะคะ ไม่ไหวหรอก แสดงว่าสารวัตรไก่รับ1,300เรามากก็เลยยินดีที่จะโบก บอกได้ค่ะยินดีค่ะเนาะรู้ว่าสองโซนเหนื่อยนะคะส่วนกลางก็ช่วยแบ่งเบานิดนึงก็ยังดีเนาะโอเคขอบคุณค่ะ ขอเชิญปรบมือดังๆให้สารวัตรไก่อีกครั้งหนึงครับสารวัตรไก่ยังไม่ต้องไปยังไม่ต้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยว